ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้จะเป็นการถักที่รองแก้วนะคะจะเป็นลายพับนะคะและก่อนที่จะมาติดตามวิธีทำนะคะรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขนาดที่ได้ก็จะประมาณ9ซมนะคะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีไหมพรม4 ใบและเข็มโครเชต์เบอร์4/0นะคะเริ่มต้นคล้องไหมเป็นวงกลมค่ะโซ่2นะคะเป็นหลักแรกเราจะเริ่มทำพับอันแรกนะคะพันหัวเข็มแล้วเกี่ยวผ่านวงกลมนะคะทำทั้งหมด3ครั้งครั้งที่2ครั้งที่3นับรวมโซ่ด้วยก็เป็น4ครั้งนะคะจากนั้นพันหัวเข็มแล้วเกี่ยวผ่านห่วงทั้งหมดนะคะตามด้วยโซ่2นะคะกลุ่มต่อมาพันหัวเข็ม4ครั้งนะคะทั้งหมดลงในวงแหวนนะคะหรือวงกลมนะคะครั้งที่3ครั้งที่4แล้วพันหัวเข็มจับแน่นๆเกี่ยวผ่านห่วงทั้งหมดตามด้วยโซ่2นะคะทำแบบนี้ทั้งหมด8กลุ่มด้วยกันนะคะตอนนี้เราได้ครบ8แล้วนะคะ1นะคะ2 3 4 5 6 7และ8นะคะจากนั้นเราจะนำมาเราจะดึงนะคะเส้นนี้ให้ตึงนะคะเพื่อรูดปิดรูนะคะถัก4ที่บนกลุ่มแรกนะคะตรงนี้นะคะเกี่ยวพันในเข็มค่ะต่อมาเราจะเลื่อนห่วงไปที่ช่องว่างนะคะเพื่อถักแถวที่2ถัก4ไป1ครั้งเราจะทำงานลงในช่องว่างนะคะเหล่านี้นะคะห่วงแรกเราจะดึงให้สูงขึ้นแทนการถักโซ่พันอีก3ครั้งนะคะลงในช่องว่าง1 2ครั้งที่3รวมห่วงแรกด้วยก็เป็น4ครั้งนะคะแล้วพันหัวเข็มเกี่ยวผ่านห่วงทั้งหมดนะคะตามด้วยโซ่2นะคะแล้วเราจะทำอีก1กลุ่มลงในช่องว่างเดียวกันนะคะ
อันนี้คือพัน4ครั้งนะคะลงในช่องว่างนะคะ2 3 4นะคะพันหัวเข็มแล้วเกี่ยวพันห่วงทั้งหมดนะคะตามด้วยโซ่2ทำแบบนี้ในทุกช่องนะคะทั้งหมด8ช่องก็เมื่อเสร็จแล้วจะได้16กลุ่มนะคะทำต่อให้ครบนะคะตอนนี้นะคะก็จบด้วยโซ่2นะคะแล้วก็เราจะถักซีบนกลุ่มแรกนะคะตรงนี้นะคะเกี่ยวพันห่วงในเข็มค่ะรูดปลายให้ชิดนะคะเพื่อปิดรูนะคะซ่อนปลายในด้านหลังแบบนี้นะคะตรงนี้เลื่อนห่วงนะคะมา1ครั้งเพื่อที่จะถักแถวที่3ดึงห่วง1ห่วงให้สูงขึ้นแล้วพันไปอีก3รอบนะคะเป็นพับที่1นะคะ1 2 3รวมห่วงแรกก็เป็น4นะคะตามด้วยโซ่1นะคะแล้วก็ทำอีก1กลุ่มลงในช่องว่างเดียวกันนะคะพัน4รอบนะคะ1 2 3 4แล้วพันหัวเข็มเกี่ยวพันห่วงทั้งหมดโซ่1นะคะต่อมาถัก1กลุ่มในช่องว่างถัดไปนะคะ1 2 3และ4นะคะพันหัวเข็มเกี่ยวพันห่วงทั้งหมดตามด้วยโซ่1นะคะทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ8ชุดด้วยกันจบแล้วจะได้24กลุ่มนะคะถักซีที่บนกลุ่มแรกนะคะแถวต่อมาเลื่อนห่วงไปที่ช่องว่างนะคะคือแถวที่4นะคะถักซีเกี่ยวพันห่วงในเข็มดึงสูงขึ้น1ห่วงแล้วก็พัน4ครั้ง3ครั้งนะคะครั้งที่2ครั้งที่3รวมห่วงแรกด้วยก็เป็น4นะคะขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ทำอีก1กลุ่มลงในช่องเดียวกัน
อันนี้1,400 ครั้งนะคะ2อันนี้3นะคะต่อไป4พันหัวเข็มเกี่ยวพันห่วงทั้งหมดนะคะโซ่1จากนั้นถักอีก1กลุ่มใน2ช่องถัดมานะคะ1 2 3 4พันหัวเข็มเกี่ยวพันห่วงทั้งหมดตามด้วยโซ่1ทำอีก1กลุ่มนะคะเป็น1ชุดแรกนะคะ1 2 3 4พันหัวเข็มเกี่ยวพันห่วงทั้งหมดโซ่1นะคะทำไปทั้งหมด8ชุดเมื่อจบแล้วจะได้32กลุ่มนะคะค่ะตอนนี้เราก็ปิดแถวนะคะโซ่1แล้วก็นำไปถัก4บนหลักแรกนะคะคือตรงบนกลุ่มนะคะตรงนี้เกี่ยวผ่านในเข็มเลยค่ะโซ่1เป็นการจบนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะก็ซ่อนไหมไปด้านในนะคะเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงแล้วก็ซ่อนนะคะซ่อนไปด้านในนี้นะคะค่อยๆเกี่ยวนะคะอันนี้ล็อกเขาสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเขาจะเลื่อนหลุดนะคะแล้วก็ซ่อนไปด้านในนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำชายให้เขานะคะขนาดสำเร็จก็ประมาณ9นะคะแล้วแต่น้ำหนักมือนะคะเราจะทำชายแบบนี้นะคะโดยใช้ขนาด10 เซน3 เส้นด้วยกันนะคะตัดออกมาแบบนี้นะคะ3 เส้นแล้วก็พับครึ่งนะคะจับปลายไว้ให้แน่นนะคะให้เสมอกันนะคะเราก็จะหงายด้านผิดขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะสอดเข้าไปใน1ช่องนะคะเราจะทำช่องเว้นช่องนะคะแล้วก็เกี่ยวเข้ามาจับแน่นๆนะคะค่ะดึงให้สูงขึ้นนิดนึงแล้วก็เกี่ยวปลายไหมเข้ามา1 ครั้งนะคะดึงให้ตึงนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะก็ทำต่อให้ครบนะคะตรงปลายเราต้องจับให้เสมอกันนะคะเดี๋ยวเขาจะเลื่อนนะคะ1 2ทำในช่องที่2นะคะดึงให้สูงขึ้นเพื่อง่ายต่อการสอดเข้ามานะคะควักอย่างนี้ใครมีเข็มเบอร์ใหญ่ก็จะทำได้ง่ายนะคะรูดให้ตึงนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะทำต่อให้ครบค่ะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าปลายไม่เท่ากันก็เล็มออกให้เท่ากันนะคะดึงให้ตึงแบบนี้นะคะรอบๆเลยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกสีที่ทำไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ